สวัสดีครับผมเป็นซินโดนครับเย้ yeah! วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่นะครับเพลงฉันไม่มีของวงทีทีนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ F นะครับเดี๋ยวมาดูท่อนโซโล่กันเลยนะครับจะประมาณนี้นะครับตอนแรกโน้ตแรกที่สาย4ช่องที่5ครับมันจะโผล่มาแว็บหนึ่งนะครับแล้วก็มาเป็นสาย2ช่องที่6คูณออฟไป5นะครับนะครับแล้วก็มาสาย3นะครับช่องที่5จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วมาสาย4ช่องที่7นะครับแล้วก็สไลด์ลงไปช่อง5แล้วก็กลับมา7นะครับจะประมาณนี้นะครับพอมารอบที่2เนี่ยจะคล้ายๆรอบแรกครับจะเพิ่มโน้ตมานิดหนึ่งช่วงแรกเหมือนเดิมเลยแล้วก็ตรงตือหรือตรงที่ช่วงสไลด์ลงไปช่องที่5นะครับสาย4ก็จะมีการเล่นสาย3ช่องที่5แล้วก็สไลด์สาย4จาก5ไป7นะครับอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มาสาย4เหมือนเดิมครับช่องที่3ช่องที่5และช่องที่3นะครับอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาสาย3ช่องที่สาย3ช่องที่5สไลด์ไป7นะครับ2ที่ตรงนี้จะมีโน้ตแบบสั้นยาวนิดนึงนะครับแล้วก็ทำให้เสียงหายโดยใช้มือขวาแตะสายนะครับแล้วก็ทำอีกทีหนึ่งนะครับรูปต่อมาจะเป็นตรงนี้เป็นสาย2ช่องที่8นะครับแอมป์ออนไป9แล้วเขี่ยแล้วก็พูลออฟออกนะครับมาเป็น8เหมือนเดิมแล้วก็มาสาย2สาย3ช่องที่10จะเป็นวันนี้นะครับแล้วก็สไลด์นะครับสาย2มาช่อง14นะครับตรงนี้ผมจะใช้นิ้วกลางเล่นนะครับแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆถนัดหรือเปล่าแล้วก็ดันสาย1เสียงที่ช่อง14ครับสาย2แล้วก็ดึงลงมาแล้วก็เล่นเป็นโน้ตสุดท้ายเป็นสาย2ช่องที่13จะเป็นอย่างนี้นะครับอีกทีหนึ่งคราวนี้ลองเล่นให้ดูช้าๆตั้งแต่แรกนะครับจะประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้